เดี๋ยวตอนนี้นะครับเรากำลังจะเริ่มการคอนเฟอเรนซ์กันต่อไปเลยแล้วกันนะฮะขอเรียนเชิญท่านต่อไปนะครับVP Head of Moses Asia Pacific Region นะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนะฮะคุณนกยุภาพักตะวันนาครับขอเรียนเชิญด้วยครับจาก Moses Asia นะครับขอบคุณค่ะขอบคุณครับคุณนกครับขอบคุณค่ะเชิญครับขอบคุณมากเลยนะคะค่ะขอบคุณมากเลยนะคะที่ให้โอกาสทางโมซิสนะคะได้วันนี้นะคะที่ได้เข้ามา Business Partner ค่ะ Brompton the best number one in the world ค่ะก็วันนี้นะคะต้องขอบพระคุณมากๆนะคะที่ให้โอกาสทางโมซิสได้มีโอกาสมาเล่าในเรื่องสวัสดีค่ะคุณตัวสวัสดีค่ะในเรื่องของเทคโนโลยีทั่วโลกนะคะที่โมซิสได้เข้าไปช่วยนะคะฟิล์มเมเกอร์ทั้งหลายนะคะแล้วก็กลุ่มคอนเทนต์โปรดักชันทั่วโลกด้วยนะคะอย่างที่เรียนไปนะคะว่าตอนนี้นกมาเป็นผู้ที่ดูแลเรื่อง commercial operations นะคะเป็นทางด้าน regional นะคะ Head of Moses Asia Pacific นะคะก็ดูทั้งหมดทั้ง cover ทั้งออสเตรเลียนิวซีแลนด์นะคะหมดเลยทั้งภูมิภาคนี้นะคะก็ถ้าท่านไหนนะคะมีความสนใจแล้วก็อยากให้โมซิสเข้าไปช่วยในส่วนไหนสามารถแจ้งนกได้เลยนะคะแล้วทีมงานนกมีอีกท่านหนึ่งจะขอแนะนำตอนนี้เลยคือคุณต่อนะคะคุณต่อจะเป็น System Engineer ของ Moses Asia Pacific เช่นกันเป็นคนไทยเช่นกันค่ะค่ะสวัสดียืนสวัสดีตรงนี้ได้ค่ะค่ะขอบคุณค่ะค่ะอันต่อไปนะคะก็จะขออนุญาตเล่าเร็วๆให้ฟังว่าในส่วนของโมซิสนะคะว่าในโมซิสเนี่ยความเป็นมาเป็นอย่างไรนะคะเราเป็นใครนะคะหลายท่านอาจจะยังไม่รู้จักนะคะแล้วก็เทคโนโลยีของโมซิสในส่วนของฟิล์มเมเกอร์นะคะวันนี้ต้องบอกตรงๆว่าไม่ได้ออกมาแค่ฟิล์มเมเกอร์อย่างเดียวอยากจะโชว์ให้ดูว่าจริงๆโมซิสเนี่ยเราไปอยู่ในแวดวงบรอดแคสต์นั่นคือสถานีโทรทัศน์นะคะคอนเทนต์นะคะโปรดักชันแล้วก็กลุ่มeducation ด้วยนะคะและรวมทั้งฟิล์มเมเกอร์ด้วย Product ที่เป็น Product Champion ที่หลายท่านรู้จักโมซิสอยู่แล้วก็คือตัว Optical Tracking ซึ่งเป็น Absolute Tracking Technology นะคะที่เราเรียกว่า Star Tracker นะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งซึ่งค่อนข้างจะมาแรงมากเพราะเนื่องจากว่ามันเข้ามาใช้และมีบทบาทในแวดวงของการผลิตหนังมากขึ้นนั่นคือ motion capture หลายท่านอาจจะเคยได้ยินอยู่แล้วแต่ motion capture ตัวนี้เนี่ยเป็น markerless หมายถึงว่าไม่ต้องมี mark ตามตัวในการเดินเข้าไปอีกต่อไปแล้วนะคะเดินเข้าไปซอฟต์แวร์มันจับให้เลยนะคะอุ๊ยยังพูดไม่จบเลยแล้วก็ Gaussian splatting นี่เป็นอีกเมธอดหนึ่งซึ่งเดี๋ยวจะมาให้ดูว่าโมซิสเข้าไปมีส่วนร่วมในการทำ development ตรงนี้ยังไงนะคะแล้วก็มี product ทางด้าน robotic case ที่ใช้กับงานฟิล์มน่าสนใจมากค่ะอย่างที่เรียนให้ทราบอะค่ะโมซิสเราเป็น engineering award เราได้รับ HPA คือ Hollywood Professional Award winning นะคะหลายปีติดต่อกันเลยทีเดียวนะคะเราได้รับรางวัลเป็น Engineering Excellence นะคะจาก Hollywood HPA นะคะแล้วก็กลุ่มลูกค้าทั่วโลกเนี่ยก็ในส่วนของงาน broadcast เนี่ยสถานีโทรทัศน์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น CNN Fox นะคะก็ Al Jazeera นะคะBBC นะคะได้มีโอกาสใช้งานโมซิสในส่วนของการผลิตงาน Virtual Studio ในห้องผลิตข่าวนะคะแล้วก็อย่างที่ทราบอะค่ะจริงๆแล้วเนี่ยโมซิสโตมาจากการเป็นคนที่เป็นบริษัทที่สร้างเทคโนโลยีเพื่อเซิร์ฟคนทำหนังเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเติบโตมาตรงนั้นมาโดยตลอดแล้วเราค่อยๆขยายเข้ามาสู่วงการในส่วนของมีเดียและ broadcast entertainment มากขึ้นนะคะเรามาดูกันว่าตัว tracking system ของเราเนี่ยมันหน้าตามันเป็นยังไงอันนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะคะซึ่งวันนี้เรามีโชว์ด้วยเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวจะให้น้องต่อคุณต่อเอาเข้ามาให้ดูนิดนึงนะคะว่าหน้าตามันเป็นยังไงแล้วเราเอามาติดบนกล้องยังไงบ้างนะคะจริงๆเป็นแอปคำว่า absolute tracking หมายความว่าไงคือความแม่นยำสูงมากมี6 axis ด้วยกันถ้าอธิบายในเชิงเทคนิคอาจจะยาวเดี๋ยวให้ไปดู result กันเลยนะคะเนี่ยค่ะรูปแบบของการติดตั้งก็ติดตั้งง่ายไม่ยากเลยนะคะอันนี้คือ BBC Star Tracker ใน BBC Sport อันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ใช้งาน Moses นะคะ Star Tracker ใน BBC Sport เอานี้ดีกว่าค่ะโอเคขออนุญาตเปิดให้ดูนิดนึงนะคะ
Welcome to the BBC Tokyo Olympic Studio. It looks nice, doesn't it? We're going to give you a little tour of this technological masterpiece and try and show you how it all works. Yeah, we're going to start here, though, on the main set. And by now, you'll be pretty familiar with how it looks on TV. This is one of the options that we do have, but here are some of the others. You might have been watching us in the garden. Here we are, or the lower deck, as some posh people call it, with the fish swimming around in the pond beneath us. You can actually zoom in, look at the crazy detail on these little fellas. There are quite a few of them down there. They are well fed and taken care of, fear not. And they, like us, have pretty impressive views of Tokyo. We also have the option of presenting from this fabulous runway, where we can take a stroll along the อันนี้ rooftop เป็นอีกรูป pagoda แบบ with หนึ่ง stunning views ในงาน of ผลิต this กีฬา huge นะคะ city. ห้องส่ง Of course, กีฬา that และก็ hosts ข่าว the 2020 ซึ่งเป็น Olympic การ Games. Lots of people have assumed that we are ไลฟ์ actually นะคะ live เป็น from รายการที่เป็น Tokyo. ไล Because ฟ์ of the นะคะ pandemic, ไม่ต้องมีการ the บันทึก obvious และไม่ต้องมีการ travel ทำโพส restrictions ต์ and the ไล uncertainty ฟ์ which เล came ย with ค่ะ all that, we've done things slightly differently. So we are not in Japan. We are, in fact, in Salford. And this is what things really like when we turn Tokyo off. เดี๋ยวเขาจะมี Ready? แนะนำให้ดูว่าในสตูดิโอของ BBC Sport เนี่ยนะคะ Welcome to the Green Kingdom. อันนี้ไม่ได้ใช้โพสต์นะคะ เป็นไล So ฟ์ the นะคะ whole studio is a green screen construction, and the only things that are real are the chairs, the wooden floor, and of course the metal tables. We do get asked quite a bit about the design of the desk. They're actually made from folded steel and they're inspired by origami. There's a little hollow down here and one down there where you can keep your snacks. And the BBC Sport logo at the front here ที่ is เป็น actually ของจริงก็จะมีแต่ magnetic ผู้ประกาศข่าว and removable. So นะคะ welcome แล้วก็ to BBC Port. Right, Podium shall we นะคะ put the background back on? Yeah, go on then. Right, let's do it, because in fact, it is entirely virtual, which means we can adjust it depending on what time of day it is in Tokyo. So let's have a look at morning, shall we? There we go, nice and bright. We can do afternoon, or ค่ะ we can even go for a nice ในห้องสตูดิโอเดียว soft สามารถ evening ถ่าย walk. ทำได้หลากหลาย Now, if you're a แล้วก็มัน gamer, เหมือนจริง you มาก might ขึ้น think it looks นะคะ a little familiar. ต่อไปนะคะในส่วนของงานหนังบางลักทีนี้ อันเนี้ยเป็นหนังที่ผลิตมาสักพักใหญ่แล้วนะคะ ตั้งแต่ปี น่าจะ 2013 ใช่ค่ะ Gravity เป็นหนังใหญ่ Sandra Bullock กับ George Clooney นะคะเขาได้ใช้เทคนิคของตัว Star Tracker นะคะในการผลิตแล้วก็ใส่กลุ่มกราฟิกเข้าไปนะคะในส่วนของหนังตัวนี้ซึ่งเป็นกราฟิกทั้งเรื่องเลยเพราะเนื่องจากว่ามีอยู่ในอวกาศนะคะก็เป็นอีกความภาคภูมิใจหนึ่งที่หนังใหญ่นะคะได้เลือก Star Tracker เข้าไปในการร่วมในการผลิตนะคะ Off structure. Dr. Stone detached. Must detach. Don't detach that arm to carry you too far. Listen to my voice. You need to focus. I'm losing visual of you. In 3 seconds, I won't be able to track you. You need to detach. I can't see you anymore. Do it now. โอเคค่ะอีกอันหนึ่งนะคะพูดถึง Star Tracker แล้วเวลาเขาให้น้อยมากวันนี้แค่ 30 นาที Capture VP เป็นการ collaboration กับเทคโนโลยีของ Capture นะคะในเรื่องของ motion capture ที่เป็น markerless ยังไงเมื่อก่อน motion capture เราก็ยังได้เห็นนะคะไม่ว่าจะเป็นหนังหรือว่ารายการใด ๆ ที่มีการเอาmotion capture เข้ามาใช้นะคะประกอบมันต้องมีการติดนู่นติดนี่เต็มไปหมดแต่ตอนนี้เนี่ยไม่ต้องแล้วนะคะใช้สเกเลตันของคนจริงๆในการทำเป็น collaboration ของ Moses ในการพัฒนาเทคโนโลยีตัวนี้ร่วมกับ Capture นะคะทั้ง full body motion finger movements นะคะ facial expression แล้วก็ multiple actors simultaneously เลยนะคะเรามาดูกันค่ะว่าหน้าตามันเป็นยังไงอยากแนะนำให้ดูนิดหนึ่งเสียงมันไม่มีเลยค่ะไม่เป็นไรค่ะเป็น markerless นะคะเสียงมันหายไปนะคะไม่เป็นไรค่ะให้เห็นรูปแบบของ skeleton movement นะคะโครงกระดูกทั้งหลายในการ movement แล้วก็สามารถใช้เมื่อactor หรือ talent เข้าไปยืนอยู่ในสตูดิโอสามารถที่จะจับได้เลยแล้วก็real time นะคะตัว Capture ตัวนี้นะคะอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจคือ Gaussian splatting Gaussian splatting หลายท่านอาจจะรู้จักกันอยู่แล้วซึ่งเป็นจะบอกว่าเป็น rasterization method ที่จะ capture real life นะคะ into 3D space แล้วก็ render it in real time อันเนี้ยจะเป็นส่วนหนึ่งที่ Moses เองมีความภูมิใจเหมือนกันที่เราเองเนี่ยก็จะเข้ามามีส่วนร่วมในการ develop ตัวเทคโนโลยีตัวนี้นะคะอันนี้เนี่ยเป็นจะให้ทางคุณบ๊อบเป็นคนอธิบายคุณ Rob Roberts This is the power station.
Well, actually, we're not. We're in a small smart screen studio, and we've been playing with Gaussian splatting. Soon to become, I think I've seen it online, G-Splat. I hope so, because that name's a little bit จะ silly. ใช้โทรศัพท์มือถื So อ we นะคะ went ไป to the power capture station, อั and we นนี้ played กล้อง with a GoPro ค่ะ GoPro, a Zcam, and my iPhone. capture ภาพของจริงนะคะ แล้วก็เชิญภาพของจริงเนี้ยเข้ามาสู่ 3D space But we're pretty pleased real with this. time And Real I time. think it's a spectacular way forward for this particular technique. I'll hand you over to Mikkel, and he'll keep you updated. Hi. I've been into virtual อันนี้ production คุณ for ไม the เคิล last เป็น 25 years. เจ้าของ I think บริษัท now โม there's ซิส something new that will suddenly, hopefully, enable virtual production to be used by many more. And that's Gaussian splatting. It's suddenly gone really, really simple and easy to scan an area. And I was yesterday in France and passed by a wonderful flower shop. And it took me โทร 25 ศัพท์มือ seconds ถือ to ถ่าย wave my รูป phone. นะคะจาก multi point of And view a day หลาย later, หลาย or actually an hour แล้วก็เอา later, มา capture after the computer ภาพต่างๆ มา were able capture to แล้วก็ film that there- เข้า it's สู่ not there yet, 3D but space there's some แล้ว really, really render แบบ cool real stuff time coming. And everybody's like จะ a ช่วย race ให้งานผลิต who's gonna be virtual first. production So there's a lot of เร็วมากขึ้น companies now เยอะเลย trying นะคะ to make those tools easier and easier for anybody to work with us. So watch this space. There is cool stuff. And with Moses, we're going to work on it. We're going to share everything, all of our experiences. ต่อไปนะคะ อันต่อไปเป็นความภาคภูมิใจของโมซิสเพราะว่าจริงๆโมซิสเป็นบริษัท engineering จริงๆ เจ้าของเป็นคนเยอรมันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีพื้นฐานแล้วก็ความคิดในเชิง engineering ของเขาเนี่ยจะ brilliant มากนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีหลายๆรูปแบบหลายๆโมเดลนะคะที่อยากจะแนะนำในวันนี้เผื่อจะ capture ตาของหลายๆท่านว่าโมซิสมีกลุ่ม Product พวกนี้นะ ถ้าสนใจก็ติดต่อนกได้นะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเชิญน้องต่อเข้ามายืนด้วยค่ะ น้องต่อจะได้มีโอกาสแนะนำด้วยกันนะคะ เพราะมันจะเป็นเชิงเทคนิคนิดนึง อยากจะเปิดตัวน้องต่อนิดนึงนะคะ ตัวโมเรลเป็นจริงๆเริ่มก่อนไปถึงโมเรลนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือตัว L40 L40 มีติดตั้งอยู่ที่ตัว Demo Center ของ Moses ที่ The Palace Studio ด้วยนะคะ ก็คือได้เป็นตัวสำคัญที่ทำให้โมซิสเนี่ยทำให้ผู้ผลิตหนังได้รับรางวัล Academy Award Emmanuel เนี่ยเขาบอกเลยว่าโมซิสมีส่วนสำคัญมากทำด้วยความ reliability ของเขา precision ของเขาความแม่นยำของเขาเนี่ยทำให้งาน production ของเขาเนี่ยได้รับรางวัลนะคะอันนี้เป็นตัวโมเรลเปิดโมเรลให้ดูนิดนึงค่ะโมเรลจะเป็นขาที่เป็นเอาไปติดตั้งแล้วก็สามารถ remote control นะคะจากในสตูดิโอนะคะจากในแกลเลอรี่นะคะเข้าไปในห้องสตูดิโอดูมันง่ายๆนะคะแต่มันลดความยุ่งยากนะคะลดแคมราแมนลดความยุ่งยากในการเข้าไปถ่ายทำจริงๆอาจจะเหมาะกับงานที่เป็นงานบรอดแคสต์มากกว่าเนาะต่องานบรอดแคสต์มากกว่าอันนี้จะเหมาะกับงานในสถานีโทรทัศน์นะคะหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะเผื่อหลายท่านอาจจะถ้าสนใจยังไงสามารถจะคุยกันได้ และตัวต่อไปคือตัว G30 อันนี้งานหนังเลยนะคะ ครับโอเคตัว G30 ครับ G30 เนี่ยก็คือเลข 30 คืออะไรเลข 30 คือน้ำหนักของตัวกล้องที่ตัว stabilizer ตัวเนี้ยสามารถ carry ได้นะครับบางช็อตบางซีนอย่างเช่นตัวเนี้ยเป็นช็อตขับรถใช่ไหมครับตัวความโซลิดความแข็งแรงในการ carry กล้องเนี่ยอาจจะต้อง require ตัววัสดุอุปกรณ์ที่แข็งแรงในการที่เราจะ rig กล้องช็อตที่จะมีการขับรถต่างๆเนี่ยเนื่องจากด้วยอุปกรณ์ต่างๆมันมีมูลค่าของมันใช่ไหมครับถ้าเราใช้ของที่คุณภาพไม่ดีบางทีเราrigกล้องไปกล้องขับไปปุ๊บคาเมล่าตกเราเกิดค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเราเสียหายทั้งด้านต้นทุนการผลิตตัวนี้มันมีการันตีอยู่แล้วรางวัลเรื่องการันตีเรื่องของคุณภาพความแข็งแรงแล้วก็ความทนทานในการใช้งานรวมถึงผลลัพธ์ออกมานะครับสเตเบลไลเซอร์ของตัวกล้องเนี่ยภาพที่ออกมามันจะนิ่งมากนะครับจะมีตัวอย่างให้ดูว่าตัวภาพที่ออกมาหลังจากเราใช้งานกับตัวนี้เนี่ยมันจะออกมายังไงนะครับอันนี้เป็น made by UK นะคะ made by England manufacturer อยู่ในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ อันนี้ตัวแกนต่างๆก็ซัพพอร์ตทุกแกนนะครับ Six Assist นะครับค่ะแล้วก็สามารถทำงานร่วมกับตัว Remote Head ได้นะครับ Remote Head ก็ตัวสายควบคุมเส้นเดียวนะครับก็ทำการวิกได้ง่ายตัว GUI เนี่ย Control Panel ต่างๆก็User Friendly นะครับ
รนนิ่งสักวัน 2 วันก็รู้แล้วว่าเราจะทำอะไรกับมันได้บ้างของเล่นตัวนี้เนี่ยสะดวกสบายในการติดตั้งแล้วก็ใช้งานนะครับ มีถ่ายช็อตม้าแข่งได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมันจะมีตอนสุดท้ายมันจะมีถ่ายช็อตม้าแข่งนิดนึงแข่งม้าแข่งม้าตัวนี้เราสามารถล็อกแกนได้นะครับแพนได้บางทีเราสวิงต่างๆเนี่ยเราอยากคีปตัวอ็อบเจกต์ของเราไว้ที่เซนเตอร์นักแสดงไว้ที่เซนเตอร์นะครับเวลาที่รถวิ่งผ่านไปแซงหน้าแซงหลังเนี่ยตัวเนี้ยมันจะคอยคอมโพสภาพให้เรานะครับคีปเซนเตอร์ไว้ให้นะครับนี่ค่ะอันนี้ตัวอย่างในการที่เราใช้งานในการถ่ายการแข่งม้านะครับโอเคครับอย่างที่ทราบกันคือโมซิสเนี่ยเป็นบริษัทที่เป็น engineering company นะครับแล้วก็พัฒนาเรื่องของตัว camera support เราไม่ได้มีแค่ตัว robotic head เรามี monorail เรามี motion capture เรามี crane เรามี remote head หลายรุ่นที่น่าสนใจนะครับแล้วก็มีตัว tracking ที่เป็นproduct highlight ของงานนี้นะครับค่ะก็คือตัว Star Max ที่เมื่อสักครู่นี้เล่าให้ทุกท่านได้ฟังนะคะว่าจะมีตัวที่ติดตั้งที่กล้องนะคะแล้วก็ขนาดก็เล็กมากนะคะ4x4x5 เก่งเล็กมากนะคะอันต่อไปค่ะต่อไปจะเป็นตัวอันนี้คือ L40 ที่เมื่อกี้นี้ได้รับรางวัลนะคะทำให้ Hollywood Filmmakers หลายๆท่านได้รับรางวัลจากตัวอุปกรณ์ L40 ตัวนี้นะคะ Remote Head ซึ่งมีติดตั้งอยู่ที่ Academy Center ที่ในเมืองตรงวิภาวดีด้วยนะคะตรง The Palace Studio นะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปเร็วๆจะได้แบบอันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้งานกับกล้อง Vขาตั้ง V70 ของ Vinten นะคะเป็นตัวอะแดปเตอร์เป็น encoder เราได้ครับครับก็คือ tracking ตัวนี้เนี่ยเรามี tracking หลายประเภทในตัว Mosit เองตัวนี้เป็น optical tracking ก็คือให้เซนเซอร์มองที่ตัว marker sticker ด้านล่างในการบอกระยะบอกตำแหน่งของตัวกล้องส่วนตัวนี้จะเป็นตัว mechanic tracking นะครับก็คือเราจะคำนวณโดยมีแกนของตัวคอใช่ไหมครับว่าไอตัวอุปกรณ์คอของเราได้มีการแพนทิวยังไงก็จะส่งค่าผ่านตัว encoder ที่เป็นกล่องสีดำตัวนี้เข้ามาที่เครื่อง render engine ครับค่ะก็มีความแม่นยำสูงมากอันนี้ Red Bull IRS ช่อง Red Bull นี่ก็คือมีการแข่งแล้วก็มีการทำ Ghost Graphic นะแล้วก็ Tracking ต้อง Capture ทันเวลาด้วยซึ่งสุดยอดมากไม่ได้เอาตัววิดีโอมาเปิดให้ดูเพราะอันนี้มันจะเป็นเกี่ยวกับงานสถานีโทรทัศน์อันนี้นะครับอันนี้มันเหมาะยังไงเพราะว่าเราไปถ่ายทำข้างนอกเราไม่สามารถติดมาร์กเกอร์ได้ใช่ไหมครับแล้วก็ใช้ตัวนี้แหละในการที่บอกตำแหน่งค่า tracking ส่งที่ตัวระบบกราฟิกครับค่ะต่อไปนะคะอันนี้จะเป็น e-crane ก็คือจะสำหรับงาน virtual studio นะคะพี่นกไปเร็วๆ RoboJip นะคะให้เห็นรูปว่า e-Jeep นะคะเป็นตัว compact นิดนึงที่สามารถใช้งาน VR dolly ด้วยนะคะพี่ไปเร็วๆเลยนะเพราะว่าค่ะแล้วก็ Jimmy Jeep tracking kit นะคะเป็น mechanical e-sensor นะคะมีตัว Star Tracker PGZ นะคะสำหรับ Panasonic กล้อง Panasonic แล้วก็สำหรับกล้องSony นะคะ Star Tracker Viewfinder แล้วก็ตัวนี้ที่ใช้งานกับตัว G30 ใช่ไหมคะเมื่อสักครู่นี้เนาะค่ะค่ะอันนี้คือขออนุญาตเปิดดูให้เร็วๆแล้วก็ก่อนจะเข้าสู่สไลด์เกือบสุดท้ายนะคะอยากจะขอแนะนำตัวนี้นิดนึงจริงๆแล้วเนี่ยหลายองค์กรก็มีการทำ Academy เพราะว่าด้วยความตั้งใจของแต่ละผู้ประกอบการหรือผู้ผลิตอย่างเทคโนโลยีโอนเนอร์อย่าง Mosis เนี่ยค่ะเพราะเรามีความรู้สึกว่าตัว virtual production เนี่ยพอมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะต้องมีความรู้และความเข้าใจนะคะในการที่จะใช้งานแล้วก็เป็นผู้นำมันไม่ใช่ให้ตัวเมธอดหรือว่าเทคนิคเหล่านี้เนี่ยมาเป็นผู้นำเราต้องเป็นผู้นำมันเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วหลายคอมโพเนนต์เนี่ยมันต้องประกอบเข้าด้วยกันต้องมีความเข้าใจ processor มีความเข้าใจ LED มีความเข้าใจการใช้แสงใช้สีการใช้ tracking นะคะและ production เพราะฉะนั้นเนี่ยโมซิสจึงได้คิดเริ่มการทำ Mosis Academy สำหรับงาน Virtual Production ขึ้นมานะคะอันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ขออนุญาตเปิดให้ดูนะคะเมื่อเดือนธันวาปีที่แล้วที่เราได้มีโอกาสจัด Academy แล้วเราก็ได้เชิญคุณอีริกริกนี่คุณอีริกเนี่ยเป็น Mosis Academy ในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ Mosis เนี่ยมี3สาขาใหญ่Headquarter อยู่ที่ลอนดอนประเทศอังกฤษเมืองกรีนิชนะคะเมืองที่เป็นเส้นแบ่งเวลาโลกถ้าท่านไหนอยากไปเที่ยวอังกฤษแล้วไปลอนดอนเนี่ยอยากจะแนะนำให้ไปเที่ยวเมืองนี้นกไปยืนมาที่เส้นแบ่งเวลาโลกแล้วแบ่งเวลาโลกตะวันตกกับตะวันออก GMT ก็คือ Greenwich Mean Time ใช่ไหมคะนะคะโมซิสอยู่ในเมืองนั้นสวยมากนะคะแล้วที่อีกอันนึงก็คือที่ลอสแอนเจลิสนะคะสำนักงานอีกอันนึงที่ลอสแอนเจลิสสำนักงานที่3ในเอเชียแปซิฟิกอยู่ที่กรุงเทพนี่เอง
นะคะแล้วก็เรามีเดโมเซ็นเตอร์อยู่ที่ตรงวิภาวดีนะคะหลายๆท่านเรียนเชิญได้นะคะขออนุญาตเปิดให้ดูค่ะคุณเอริกเนี่ยเป็นเมมเบอร์ของ Hollywood Professional Association ด้วยค่ะคลิกทีเนาะปึ๊บมาแล้วนักเรียนที่มาเรียนคราวที่แล้วก็จะมีนักเรียนจากประเทศออสเตรเลียนะคะจากสิงคโปร์นะคะแล้วก็จากอินเดียแล้วก็คนไทยนะคะมีทั้ง DP นะคะแล้วก็ VFX ใช่ไหมคะต่อ ใช่ครับ โดยหลักสูตรนี้ก็จะเน้นเรื่องของการ hands on นะครับ ก็คือจะมีส่วนที่เป็น lecture นะครับ และก็ส่วนที่ได้ลงมือทำงานจริงนะครับ ทดลองติดตั้งอุปกรณ์ จัดแสง จัดสี ทดลองถ่ายทำกันจริง ๆ นะครับ นักเรียนทุกคนจะมีโอกาสเข้าไปปฏิบัติจริงๆอย่างที่น้องต่อบอกนะคะลงมือปฏิบัติจริงอันนี้นักเรียนจากสิงคโปร์นะคะหลักสูตรเป็นภาษาอังกฤษก็จริงแต่ว่าจะมีคุณต่อนะคะที่เป็น teacher assistant ที่คอยให้แปลนะคะแล้วก็อธิบายเป็นภาษาไทยด้วยนะคะค่ะพอจบแล้วก็ได้ประกาศนียบัตร นะคะค่ะก็อย่างที่บอกค่ะคุณเอริกเนี่ยเป็นเมมเบอร์ของ Hollywood Professional Association ด้วยนะคะปัจจุบันนี้แล้วก็เป็น Lead Instructor นะคะ Global Director ของ Moses Academy แล้วคุณเอริกมีแพลนจะบินมาประเทศไทยนะคะสัปดาห์หน้านะคะก็จะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะก่อนที่จะกลับว่าเราจะมีหลักสูตรที่จะสอนทางด้าน Camera Technicians เพราะว่า Moses เนี่ยเราเป็นเจ้าของ Tagging Technology อยู่แล้วนะคะทำงานร่วมกับกล้องนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าทางช่างเทคนิคนะคะหรือว่าเอนจิเนียร์เนี่ยอยากจะมีความเข้าใจและมีความรู้ในเรื่องของการติดตั้งการทำออโต้ไลน์นะคะการทำให้งานให้ tracking เนี่ยสามารถทำงานกับกล้องแล้วก็สามารถใช้งานใน virtual production นะคะ environment ได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยเราก็ขออนุญาตแนะนำว่า3วันนี้จะเต็มอิ่มเลยนะคะที่ทุกท่านจะสามารถไปเรียนได้คือสัปดาห์หน้านะคะ 7-9 กุมภาคุณอิริกจะบินมาศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้แล้วนะคะแล้วก็วันที่ไม่ใช่วันนี้อาทิตย์ถัดไปนะคะก็จะอยู่ต่อเป็นอีก5วันเป็นหลักสูตร IC VFX นะคะ Virtual Production from Unreal Engine to LED Wall นะคะก็สามารถติดต่อทางนกได้นะคะหรือว่าต่อได้นะคะหลักสูตรหนึ่งก็ไม่แพงเลยค่ะเดี๋ยวคุยหลังไมค์ นะคะค่ะอันนี้ก็คือขอประชาสัมพันธ์นิดนึงค่ะโมสิตเราก็มีเท่านี้นะคะก็ขออนุญาตเรียนสอบถามว่าถ้าท่านไหนมีพี่เร็วไปไหมคะ โอเคโอเคค่ะก็ถ้าท่านไหนมีคำถามนะคะเกี่ยวกับเทคโนโลยีของโมซิสนะคะก็สามารถติดต่อนกได้นะคะหรือว่าคุณต่อนะคะเพราะว่ายังอยู่แถวนี้ยังอยู่ที่นี่กันแล้วก็จะฝากนามบัตรไว้ให้กับน้องๆด้วยนะคะก็ก่อนจะไปต้องขอบพระคุณคุณกบนะคะคุณเจี๊ยบนะคะน้องๆทีมงานทุกคนเลยนะคะที่ในวันนี้เราได้มีโอกาสมาเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของ Unformat Studio ยิ่งใหญ่มากเราดูแล้วเรารู้สึกประทับใจเราขนลุกมากสุดยอดเยี่ยมยอดค่ะ Unformat Studio ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆนะครับพี่นกนะครับโอ้โหกระชับชัดเจนมากเลยนะครับขอบคุณมากครับคุณนกยุพาภักตะวันนานะครับ VP Head of Mosit Asia Pacific Region เลยน่าจะได้รับข้อมูลในเชิงเทคนิคกันแบบเข้มข้นกันเลยนะครับ